ดาวดวงจันทร์ส่องสกาวอยู่เป็นคู่เคลียร์คลอคนนี้คู่คนนั้นดื่มวอดก้าเต้นรำฟังเสียงดนตรีแต่ยังฉันเดียวได้ฉันเจ้าเอ๋ยรู้ไหมดวงใจฉันเดียวได้บอกกับฉันได้ไหมเธอคนนั้นอยู่ไหนปล่อยให้ฉันรอแต่เป็นโชคร้ายของซาวเลยเอง คือประชดไงไม่เคยมาเจอของหินครั้ง เยี่ยมเช้า ทีมปกติมันไม่ผมไม่เส้นนี้ไม่เคยเจอ แสดงว่า ว่า จะไปปั่นจักรยานเหรอ แบบหน้าบ้านเราก็ได้อันนี้ส่งส์ เคยเห็นสตรีทอาร์ตที่หัวหินปะ ก็เคยนะ มันมีเยอะไหมสตรีทอาร์ตที่หัวหิน แล้วมันก็มีเยอะมากๆเลย ไปทางไหนก็จะเห็น ที่เราเห็นมันจะรู้สึกว่ามันจะแบบเป็นคนไม่มีหน้าหรือว่าบางทีแบบเป็นแค่สีป้ายๆแบบไม่มีเงา เป็นรูปคนสีฟ้าสีคล้ายๆสีพาสเทลอะไรเงี้ยแล้วก็มีอันหนึงที่มีเอกลักษณ์มากๆก็แบบ น่าจะเป็นรูปตา อันเบอร์เริ่มเลยอะ รูปนี้เจอบ่อยปะจานว่า เจอบ่อยนะ เจอบ่อยจนเราคิดว่าคนในหัวหินน่ะจำได้ แล้วก็แถวเนี้ยน่าจะเยอะนั่นไงแต่ก็โอ้โหอันเนี้ยแบบมีความเป็นเอเลี่ยนสูงมาก จริงตอนแรกก็ไม่รู้นะมันคือของใครอะแต่มันรู้จากแม่ แม่ก็บอกว่าเป็นของลุงคนหนึ่งอะเสียงค้ำๆหน้าเขาจะดุตาเขาแบบกระดูกผมสั้นเกียร์นะเขาจะแบบแนวอาร์ตหน่อยแม่พูด ตรงนั้นก็น่าจะเป็นงานของแกนะ ตรงนู้น นี่ไง จอดตรงไหนกลับแล้วกลับรถไงกลับเลยใช่ปะ แล้วอันนี้เท่วะ เดี๋ยวก็ โอ้แล้วว่าอันเนี้ยก็น่าจะเป็นงานแกรวมมันมีมวลบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเป็นงานแกอะอันเนี้ยคือชัดเจนมาก เนี่ยคือเห็นปุ๊บก็จะรู้เลยรูปตา ตาเขาแบบคือเอกลักษณ์แกมาก แล้วการใส่สีโทนสีอะไรพวกเนี้ยแล้วไม่รู้ดิว่าแบบคือมันเห็นแล้วมันเห็นปุ๊บก็จะรู้ว่าแบบมันคืองานแกทั้งหมดเลย โอ้นี่ก็ของเขา อันเบลเริ่มเลย นี่แบบ นี่ก็ของเขาอย่างไรเนี่ย เนี่ยไปทางไหนก็คือจะเจออะ เขาอยู่ที่ไหนอ่ะรู้ปะที่อยู่เขา อยู่ตรงซอกซอย ตรงซอกเล็กๆ แถวซอย55ข้างๆซอยมันจะเป็นโรงแรมอะไรสักอย่าง คือถ้ามองเข้าไปก็จะรู้เลยว่านี่คือบ้านแก เพราะแบบมันเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ของแกงานของแกเต็มผนังอะนี่คือบ้านเขา
ตอนที่พี่เรียนจบแรกๆใช่ปะพี่ก็แบบอยู่ในกรุงเทพมาพักหนึ่งแต่แบบมันแบบรู้สึกโคตรเหงาอ่ะพี่ก็เลยแบบแบ็คแพ็คมาเที่ยวหัวหินคนเดียวอะไรเงี้ยมีตังค์นิดเดียวอ่ะแต่วันสุดท้ายอะที่อยู่หัวหินอะไรเงี้ยพี่ก็เลยไปเดินเล่นที่สะพานปลาพี่โจเขาก็แบบมาทักพี่อะไรเงี้ยเหมือนแบบทักคนทั่วไปอ่ะเขาก็ทักทุกคนตรงนั้นอ่ะแล้วแบบไม่รู้ดิแบบรู้สึกว่าเจอพี่โจอ่ะแล้วพี่ก็แบบอยู่ๆก็แบบเราก็พูดอะไรแบบเกี่ยวกับชีวิตเราอ่ะแล้วพี่ก็ชอบงานเขาคุยกันไปคุยกันมาเขาก็บอกว่าแบบไปดูบ้านผมไหมอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบโอเคซ้อนจักรยานแล้วพี่เขาก็แบบปั่นจากสะพานปลาตรงนั้นอ่ะมาแล้วพี่ก็แบบเข้าใจไหมความรู้สึกแบบตามันแบบมันโตขึ้นอะไรเงี้ยจิตวิญญาณเราเหมือนแบบมันสดชื่นขึ้นอะจากที่แบบไม่เคยรู้สึกอะไรอะพอวันนั้นที่พี่ต้องกลับกรุงเทพเลยใช่ป่ะจากที่พี่ออกจากบ้านหลังเนี้ยแล้วพี่ก็แบบกลายเป็นว่าเห็นงานพี่โจทุกที่เลยแล้วพี่ก็บอกตัวเองว่าอย่ากลับมาอีกตาที่เพิ่งมาเกิดได้9 ปีก็ตอนที่เมื่อเรามาอยู่บ้านหลังนี้ ตอนที่เราวาดดวงตามันเกิดแบบความฉับพลันดวงตาตรงนี้เกิดมามันมีเรื่องของมันนะเกิดมาตอนประมาณตี 2 ตี 3ดวงตาตรงเนี้ยเกิดมาประมาณตี 2 ตี 3บนตึกร้างตึกหนึ่งเป็นเฟรมใหญ่ๆมันเป็นเฟรมใหญ่ๆเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตอนประมาณตี 2 ตี 3ก็มองว่าเฟรมนี้แล้วก็คุยกับเพื่อนอยู่คนหนึ่งมันความสูงก็ได้แค่นี้จริงๆเนี้ยเราก็ขึ้นไปปุ๊บเราก็ใส่ตาเลยปุ๊บใส่ตาปุ๊บใส่มือปิดปากแล้วมันทำไมต้องมือปิดปากเพราะช่วงนั้นมันมีภาวะของสังคมอยู่ในหัวใจเราด้วยเว้ยแล้วมันก็อยู่ตรงข้างหลังป้อมตำรวจอะแต่เราไม่ได้สื่อๆนะแต่ว่ามันคือกันหมดถ้าคนเขาจะจับรวมก็ได้หมดใช่แล้วก็ปิงแล้วก็เสื่อปุ๊บลงมาเย็บแม่ก็สวยเลยแล้วก็จากวันนั้นก็ค่อยๆทำเป็นดวงตาขึ้นมาถ้าแบบนึกอะไรไม่ออกก็จะแบบตานี้มันก็จะมาก่อนแล้วก็มือปิดปาก พี่โจเคยเล่าให้ฟังว่าพี่โจโดนจับด้วย โดนจับ4 รอบอะแต่มีรอบนึงแบบเชิญพ่อแม่มาแล้วก็แบบถ่ายวิดีโอหน้าโรงหนังดีโดอะแฟนกับเพื่อนนั่งรออยู่ฝั่งตรงข้ามตะพ่นต่อหม้อรถไฟฟ้าอยู่หน้าโรงหนังดีโดยามลงมาจับเข้าไปสอนอตรงแถวสยามอะตำรวจก็มาจับโทรหาพ่อแม่แล้วก็คีนตำรวจก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็ประกันไม่รู้เสียไปอะไรต้องถามพ่อแม่จำไม่ได้เด็กกินตอนวัยรุ่น18-19เรายังกินยาแก้ไออยู่เรายังแบบมีอะไรที่มันเคลือบประสาทเคลือบจิตเราแล้วเราก็ยังไม่มีวุฒิภาวะที่มันแบบน่าเหมือนณเวลาเนี้ยนี่พูดถึงเรื่องแต่ก่อนนะสิ่งที่เคยกระทำไว้อะวิถีชีวิตเราอยู่กรุงเทพไม่ได้พอเปลี่ยนมาอยู่เมืองนี้ปุ๊บไปอยู่ทะเลก่อน5 ปีก็ไม่ได้ขึ้นมาอยู่ในเมืองนะไม่ได้ยุ่งเลยคือแบบกูไม่ได้ยุ่งเลยอ่ะคือว่าตรงทะเลก็หมดจาก5 ปีที่ทะเลก็ไม่อยากกลับกรุงเทพแล้วพอรู้กลับกรุงเทพไปกูอยู่ไม่ได้แน่นอนจำได้ที่บ้านหลังนี้บ้านล้างดีกว่าบ้านป้าแม่โทรขอป้าให้หน่อยไม่อยากกลับกรุงเทพอยากอยู่บ้านหลังเนี้ยอยากจะทำอะไรให้ดูอยากทำอะไรให้เมืองนี้ด้วยใช้คำนี้นะพูดแค่นี้เองนะแม่ก็โทรแม่โทรมาโทรป้าให้โอ้ยดีใจมากวันที่11 มีนาเนี่ยปีนี้9 ปีแล้วมันอยู่ตรงนี้เลยคือมันอยู่ตรงนี้มันเบิกบานของมันตรงนี้เต็มที่อ่ะมันแบบไปที่อื่นมันแบบอย่างเราไปเพชรบุรีมาล่าสุดเราไปขอเขาว่ารูปแบบประมาณ3-4 ที่เราไม่ค่อยแฮปปี้นะเพราะว่าพอเราทำเสร็จเรารู้สึกเยอะมากบางทีงานเราแบบเราชอบมากแต่บางทีมันไม่เหมาะกับพื้นที่ตรงนั้นมันก็เป็นไปได้นะใช่ป่ะอันนี้เรากลับแล้วก็มาลองคิดดูคนที่ทำกราฟฟิตี้มุมมองเราเขาต้องมีตังค์นะเพราะการใช้สเปรย์ต้องใช้ตังค์ในยุคนั้นเนี่ยเราไม่มีตังค์เราก็จะมีวิธีก็จะเป็นปากกาแบบนี้ปากกามาร์กเกอร์เป็นเขียนไปเรื่อยแล้วก็มีอยู่ตรงกระป๋องอยู่3-4 อันใช้ทุกการก็กระจอกสีก็จอกสี2โดนแดดตลอดเวลา7 ปีนึงก็จืดแล้วแต่มันก็ยังดีอ่ะกูก็ยังได้ระบายความสุขของกูถ้ามีเงินกูคงใช้ของดีนึกออกปะวะแต่พวกนี้จะเหลือเราก็ต้องรีบออกไปหางานอื่นเพราะว่ามันจะเหม็นนึกออกไหมจะเหม็นพอเราใส่น้ำไปแล้วครับ
เราผสมแล้วอะงานมันก็เลยแบบมีความต่อเนื่องเวลาทำงานแบบเราก็รวมปุ๊บเพราะว่าอย่างนี้แหละเพราะเราไม่อยากจะเราสีสำหรับเราคือมันกูต้องรีบทำกูไม่อยากให้สีเหม็นแล้วเวลาประมาณนั้นแหละคือแล้วว่ามันทำด้วยวิธีอะไรก็ได้นะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องคลุกกันคือบางทีเราถุยน้ำลายก็เป็นงานศิลปะได้นะอันนี้เราพูดให้ฟังเราเป็นคนสร้างสรรค์น่ะเราสามารถสร้างสรรค์ได้ด้วยทุกวิธีอ่ะวันนี้กูมีสีฟ้ากูใช้สีฟ้าแค่นั้นเองนึกออกป่ะวันนี้กูไม่มีสีฟ้ากูไม่มีสีอะไรกูใช้ปากกา เราไม่จำเป็นต้องมีอะไรแล้วก็สร้างสรรค์ได้มือเนี่ยพี่ก็ขีดกับพวกฝุ่นก็ได้ พี่ก็ทำอยู่ประจำแล้วก็ทำมันเกิดขึ้นมาจากถนนน่ะนึกออกป่ะมันเกิดขึ้นมาจากถนนน่ะมันเราก็ต้องมันชัดเจนเลยมัน100%เลยอะส่วนมากเวลาเราทำงานพวกนี้นะมันจะต้องอยู่ในบริเวณที่ว่าคนเดินผ่านเห็นคนปั่นจักรยานขับรถขับมอเตอร์ไซค์ขับเครื่องบินอยู่ที่มันต้องเห็นนะพูดเล่นนะเครื่องบินอ่ะแต่ว่าคือเราหมายถึงว่าเราจะไม่ไปทำในตึกร้างที่มันเป็นตึกร้างที่มันคนจะต้องเดินเข้าเราไม่ทำนะมันไม่ใช่แบบสิ่งที่เราแบบจะสื่อสารนะนึกออกปะเราก็งานของเราก็อยู่แบบก็คือถนนจริงๆนะริมถนนจริงๆแบบเป็นรูปแบบนั้นไปเลยอย่างเงี้ยเสี่ยงนะที่จะทำการทำเรื่องพวกนี้การแอบทำครั้งหนึ่งของเรามันจะไม่เคยมีอะไรที่มันแบบมันเขาเรียกว่าอะไรแบบซัพพอร์ตให้มันได้กระทำแบบสบายเวลาจะทำเรื่องพวกนี้ก็จะหาถ้ามันสูงมันอะไรก็จะหาบริเวณตรงนั้นว่าแบบมีอะไรที่แบบกูจะหายืมจะอะไรไม่ได้บ้างเนี่ยคือแบบนี่วิธีการของคนนะนี่คือวิธีการเลยนะมันคือแบบมันบางทีกูทำไม่2 นาทีอ่ะเนี่ยภาพนี้บางทีกูทำ3 นาทีแต่กูต้องยืนอยู่บนจักรยานเนี่ยมันมีใครทำแบบประมาณนี้บ้างไหมส่วนมากจริงๆก็ทำเลย ส่วนน้อยก็คือเข้าไปขอบ้านเขาเป็นของหลวงยังไปขออะไรวะ เดินเข้าไปที่ตำรวจเขาว่าไม่ให้ว่าหรอกก็ทำไปก่อนสิทำไปมีปัญหาไม่มีปัญหาก็อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวนี้นะปีกว่าเนี่ยที่แบบตั้งแต่ที่มีโอกาสไปคุยกับท่านนู้นท่านนี้มาก็เราก็จะขอบ้านช่องหนึ่งเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีโอกาสแล้วเขาให้โอกาสเราแล้วเราก็หยุดเรื่องที่เราแบบเราปล่อยเต็มๆเนี่ยเราก็พักไว้เราก็จะขอบ้านช่อง นี่ก็มีอยู่2 กำแพงไปขอเขาไว้สุดแพงสวยมาก แต่ว่ารอจังหวะอยู่ รอเสียอยู่รออะไรอยู่คิดถึงคนอื่นทั้งนั้นแหละยิ่งไปขอกำแพงบ้านเขาก็คิดมากจะไม่เลยขอคิดมากนะแต่แบบเวลาไปทำเราก็ไม่สนใจส่วนวันจริงๆก็ทำแบบที่เราเป็นน่ะว่าเสร็จเขาก็ถึงเวลาเขาจะเอาเงินมาให้ใส่ซองมาให้อย่างดีเลยเบิ้งคนเขาทำงานดีๆฝรั่งเขาเข้าใจเรื่องพวกนี้เขาดึงเข้าไปอยากให้เราวาดก็คืออยากได้ความเป็นเราแค่นั้นเองเขาไม่ได้อยากได้ภาพสวยๆหรอกภาพสวยมีโลกคนเก่งเยอะแยะคนที่มีความหมายในชีวิตเขามีมากมายเห็นกันอย่างเงี้ยแม่งต่างชาติแม่งเอาไปไว้บ้านมันไม่รู้กี่ชิ้นเลยสัตว์พวกมึงไม่มาเอาไปไว้กันบ้างไอ้เหี้ยคนไทยพี่กูรอจังหวะนานเจอทีเหี้ยโง่เง่าต่างมึงรู้ว่าไปกี่ประเทศแล้วเนี่ยพวกมึงรู้ป่ะงานกูเหี้ยแม่งพูดแล้วกูขึ้นเลยสัตว์ไปยังต่ำน่าจะเป็น10 ประเทศแล้วมั้งโอ้ไปเยอะแยะเขาขอซื้อกันเยอะแยะมากมายเยอะแยะนะก็คิดดูกันถ้าคนมันเข้ามาเยอะกว่านี้นะกูคงรวยตายเหี้ยแล้วของมันก็คงหมดไปคนไม่เข้าใจจะไปบอกเขาเข้าใจก็ไม่ใช่ก็ปล่อยเขาไปดีกว่าเราก็ทำของเราไปคนที่รักที่ทำก็ทำไปดินะหาพื้นที่ทำไปอย่างเงี้ยหมายถึงกำแพงก็จะไปทำอันนี้นะมันก็เป็นกำแพงที่มันเป็นขอเขาไว้แล้วก็ทำได้ด้วยความสบายอกสบายใจเว้ยไม่ต้องรีบร้อนที่อะไรนึกออกป่ะจะเป็นรูปแบบนี้เพราะเรากะว่าจะลงเป็นแมวสีเขียวไงวันเนี้ยเป็นแบบตัวใหญ่สีเขียวเนี่ยก็บอกอย่างที่บอกเขาดูสีวันนี้มันเป็นเต็มเลยแล้วก็ใช้เต็มที่มีอะไรเกินเลยแบบนี้หรอกไปโมมานานแล้วได้เวลาจะต้องเติมพลังด้วย
แต่เหมือนหัวหินตอนนี้ก็เป็นอาร์ตแกลเลอรี่ที่เลย เราไม่ได้คิดตรงนั้นไงเราไม่ได้คิดตรงนั้นเราออกไปวาดรูปออกไปสร้างสรรค์ส่วนเมืองนี้จะมองใครจะมองไปไงก็เรื่องของเขาอะแต่ส่วนตัวเราต้องคือทุกคนมีหน้าที่อะกูก็เป็นคนหนึ่งที่เสือกสร้างหน้าที่ตรงนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ออกไปทำเนี่ยบางคนก็ด่าว่ากูคือมันไม่ได้ทำง่ายๆนะบางพื้นที่เขาก็ต้องการเป็นเรื่องเป็นราวบางคนบางบ้านเขาต้องการเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้ง่ายๆนะที่จะแบบอยู่ๆกูจะเป็นเหมือนอย่างที่กูเป็นแบบเนี้ยกูไม่เคยอะไรใครอ่ะแต่กูยังขีดเขียนอยู่ทุกเวลากูสร้างสรรค์รูปภาพกูแม่งโคตรสวยเลยในความรู้สึกมุมมองกูอ่ะและมีพลังมากด้วยมันส่งต่อได้นะเว้ยบางคนรับไปเต็มๆเลยสัตว์แต่พอรู้มาก็วิถีแต่ละคนมันก็มีความสวยงามของมันนะในวิถีของมันอ่ะมันแบบมีฝรั่งอ่านหนังสือรูปมันมีฝรั่งเปิดมาเช้าวันหนึ่งมีหนังสือเล่มนี้วางอยู่แล้วก็เปิดมาแล้วก็เฮ้ยสวยดีว่าแล้วก็เปิดเจ็บแม่แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบที่ได้เห็นงานของเขาเพราะรู้จักจากชื่อเสียง ครับผม เราก็ชอบดีมันก็เป็นฟิลที่แบบว่ามันเป็นแบบพอได้รู้เรื่องราวเขาได้เฮียแต่วินเซนต์นี่มันไม่ธรรมดาเว้ยจากคนที่ไม่เคยรู้เลยกูก็รู้สึกว่าสัตว์ชีวิตไอ้เฮียนี่แม่งถึงขนาดแบบกูอยากตายตามอายุมึงอะแต่กูผ่านมาแล้วไว้37วินเซนต์มึงรอกูก่อนรอกูก่อนตอนนี้กูรักษาร่างกายกูเต็มที่ตอนนี้กูอยากจะดูว่าสิ่งที่เป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะไปถึงจุดไหนวะกูไม่ต้องไปออกไปไหนอย่างที่กูบอกอะกูจะอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวคนเขาจัดการมันไปเองแหละเพราะว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจของกูวินเซนต์ดีที่มึงไม่เอาชีวิตกูไปสัตว์เนี่ยวาดเยอะวาดรูปไปเยอะไม่มองเห็นน่าจะเป็นพันรูปเล็กรูปใหญ่น่าจะประมาณนั้นแหละเป็นพันลบไปแล้วน่าจะเป็นร้อย30บ้างอะไรบ้าง9 ปีแล้วทุกคนมีหน้าที่ทำหน้าที่ให้ดีๆผมก็ออกไปทำหน้าที่ของผมให้ดีทุกวันแหละหาพื้นที่ของผมอย่ามากีดกันผมกูอาจจะแบบไปขีดเขียนเฮียแม่งเละเทะไปหมดกูยอมรับนะกูพูดตรงเลยกูยอมรับแต่แบบมันจบไปแล้วเรื่องนั้นอ่ะ ตอนนี้กูโตแล้วอย่างที่เราบอกเมื่อนี้เราขอบคุณมันนี้ไปด้วยจิตของเราด้วยจิตเพราะเราไม่รู้จะไปเดินขอบคุณใครแล้วครับสำหรับเราขอบคุณแล้วทุกวันนี้เราก็ให้ตอบแทนทั้งเมืองเราตั้งใจด้วยความตั้งใจของเราที่นี่มันสำหรับผู้คนสำหรับเราคือแบบมันได้ไปแล้วอะเราให้เขาไปหมดแล้วผู้คนกับพื้นที่อย่างเงี้ยเราให้ไปหมดแล้วส่วนทุกวันนี้เมืองก็แฮปปี้นะเพราะมันมีเศรษฐกิจที่ดีอ่ะเราก็เห็นผู้คนก็แฮปปี้นะไม่แฮปปี้เขาก็ไปดูทะเลไปขึ้นเขาไปขับรถเล่นพี่โจทย์คิดว่าจะหยุดทำเมื่อไหร่ เฮ้ยไม่ตอบอ่ะคนนี้คงไม่ตอบก็ดูไปเรื่อยแหละมองกันไปเรื่อยหยุดได้ไงวะมันแบบมันไม่รู้เลยถ้ากูยังตื่นอยู่นะถ้ากูไม่ตื่นก็คงหยุดแหละงงไหม